แท้นั่นเอง now I cooking กะเพรา pork กะเพรา pork little spicy เอ้ยหรือมึงเอาเผ็ดไหม spicy so much now I cooking egg because this egg eat with กะเพรา very yummy ใส่ก็ได้พี่แจ๊คใส่ก็ได้ค่ะ พ่อเขามาบอกว่า ป๊อกไม่ปี้เมามากเลยมันเมาอยู่นู่น ป๊อปปี้คนเมา พี่แค่ปูนะมันถ่ายแต่นมกูเนี่ย หน้าร้อนที่สุดแล้วเพราะว่า จ๋าเออไปซ่าที่ไหนมาเดียวเขาตามหาตัวอยู่นะว้ายแค่พูดเอกค่ะแท่เน่chili make chili more first ลูกแท่เน่ someone can eat more spicy someone cannot eat and this one pork you not die อ่ะ You not die. เออ All of that. I not die too ซอสชูการ์ this one made for yummy I don't know name English this sauce ไม่ได้เต็มข้าวที่แล้วนะไม่เมา ไม่เมามากให้รู้ไปแมวคือเฮ้ยอยากทำแบบนี้ว่าเหมือนในคลิปอะยูซิฟินิชหน้าถ่ายนมลูกเย้ฟินิชหน้ากะเพราซีฟู้ด Welcome to my shop again นะคะ Today พี่ดอนปั้นหลีเสียงแป๊บนึงนะเขาถ่าย YouTube Today I cooking Thai food again this is name ราดหน้าหมูนะคะ Come to see ราดหน้าหมู like a soup but Thai soup This one from Pinas. Peanut sauce also, but different. And after that, put egg.
Oh. And food pork. Pork. After that, powder water. Smell good. You want to eat? Smells so good. Little table. And this one, noodle, but big noodle. And try yummy or not. Try first yummy or not. เป็นไรครับอันนี้ ซอสมีตุ้มปิด มีอะไรคนแก่ต้องมาทำ เป็นรอดมึงมีชีวิตใช่ไหมเนี่ยถ้าชีวิตไม่ตีตีห้าจะตายไปแล้วชีวิตตี and pepper ด้วยนะที่เรียนเล่นมา and spinach โกงเรียน yes ได้ เรียนแล้วก็แต่ต้องทำไปที่ห้าผ่านไม่เลยเวลาไปนั่งกินทานโอ้นาฬิกาได้ด้วยไปเลยแก้ไว้กันในจะโดนน้ำกัน Come to eat with me เราไม่จะอาบตั้งแต่เราไม่อาบน้ำ พี่เลยวันนั้นเฮ้ยอย่าเพิ่งจับพี่ นึกว่าบุญรู้จากวัดทางบ้านพ่อตัว ต่อเลยพี่นะใส่เสื้อที่เกิดข้ามมาที่ไหนแกเข้ามาวนกลับมาวนสมัยที่ เว้ย วนรับของเลยนะหนูพี่จ่ายนะ ตอนเมารับโทรศัพท์ ก้าว มาเข้าไทยไปรับความ คงเรื่องปีใหม่อ่ะหลังปีใหม่ไปก็เอาอีกแหละหาที่ แท่แน่ เขาไม่มีที่ทายคนต้องยึดหา
เอ๊ะเปิด น่ากินตรงเลยโป้ยมันนี่คืออะไรอ่ะ ชิคเก้นกาลิกค่ะ ใบยำนมโต Come eat with me